ละเลียดปัจจุบันดื่มด่ำกับชีวิตนี่คือคำนิยามจากหนังสืออิชิโกะอิชิเอะครับหากคุณผู้ฟังอยากเข้าถึงความสุขฟังคลิปนี้ให้จบบางทีความสุขที่ว่าอาจจะอยู่ใกล้กว่าที่เราคิดครับหากคุณอยู่กับปัจจุบันเป็นมองเห็นความสวยงามเล็กๆน้อยๆในชีวิตนั่นแหละครับที่ความสุขคุณกำลังอยู่และสิ่งที่สำคัญที่ผมชอบก็คือปัจจุบันคือสิ่งเดียวที่คุณมีในตอนนี้ครับนั่นคือสิ่งเดียวในเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้ปรัชญาแห่งการดื่มด่ำกับชีวิตผ่านหนังสืออิชิโกะอิชิเอะครับ You are listening to The Library Podcast. เส้นทางพิชิตความสำเร็จสู่การเป็นผู้ชนะของชีวิต The Path of Life Victory งานอีเวนต์ครั้งแรกจาก The Library Learn ที่จะทำให้ทุกท่านได้มาเรียนรู้และค้นหาความสำเร็จของชีวิตไม่ว่าทุกท่านจะมีนิยามความสำเร็จเป็นเรื่องอะไรงานอีเวนต์นี้ครับจะมีคำตอบซ่อนอยู่ในงานจะมีเวิร์กช็อปให้ทุกท่านได้เข้าร่วมสนุกและทำกิจกรรมในการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองหากทุกท่านต้องการรายล้อมไปด้วยคนที่มี growth mindset ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองในงานนี้คือที่เหมาะสมกับทุกท่านครับงานจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคมเวลา 9 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นณโรงแรมซัมเมอร์เซตเอกมัยแบงคอกโดยทุกท่านครับจะได้ค้นหาตัวตนและค้นพบแนวทางสู่ความสำเร็จของตัวเองซึ่งทั้งหมดนี้เป็นความรู้ที่จะถูกนำไปต่อยอดได้ทั้งชีวิตในงานทุกท่านจะได้พบกับผมนะครับไลออนยูวสิทธิ์แล้วก็สปีกเกอร์รับเชิญที่จะมาเซอร์ไพรส์ทุกท่านในงานรวมถึงของรางวัลที่จะแจกในงานอีกด้วยฉะนั้นหากท่านใดที่สนใจซื้อบัตรและต้องการร่วมมาเรียนรู้กับเราหรือมาเจอตัวผมด้วยสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @the_library ครับหรือคลิกลิงก์ที่ใต้ลิงก์ description นี้รีบจับจองที่นั่งนะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในเอพิโซดนี้เราจะมาพูดคุยกับหนังสืออิชิโกะอิชิเอะครับอิชิในภาษาญี่ปุ่นแปลว่า1ครับหนังสือเล่มนี้จะพูดถึงความสุขเป็นความสุขเดียวที่คุณต้องหาให้เจอมันคือการอยู่กับปัจจุบันครับอิชิโกะก็คือช่วงเวลา1อิชิเอะก็คือโอกาส1ปัจจุบันคือสิ่งเดียวที่เรามีครับคุณผู้ฟังไม่ว่าคุณจะต้องการความสุขมากขนาดไหนในชีวิตแต่ถ้าเราไม่รู้วิธีการอยู่กับปัจจุบันเลยสิ่งที่เรามีทั้งหมดมันอาจจะไม่ได้มีความหมายเลยก็ได้แน่นอนครับพอพูดถึงปรัชญาในฝั่งแดนอธิอุทัยจะเป็นปรัชญาที่เข้าถึงแก่นแท้ของความสุขเป็นหลักและผมเองก็ชื่นชอบในการเรียนรู้ปรัชญาของเขาตั้งแต่วาบิซาบิคินซึงิอิคิไกที่ผมได้ทำไปในก่อนหน้านี้คุณผู้ฟังน่าจะได้ค้นพบอิคิไกของตัวเองกันมาบ้างแล้วและในเอพิโซดนี้ครับอิชิโกะอิชิเอะครับผมเองก็เพิ่งเคยมีโอกาสได้ยินปรัชญานี้ครั้งแรกเหมือนกันเดี๋ยวผมจะเปิดด้วยคำนำนะครับว่าอิชิโกะอิชิเอะแท้จริงแล้วคืออะไรมีความสำคัญอย่างไรและบางทีเรากำลังมองข้ามเจ้าสิ่งนี้อยู่หรือเปล่าเวลา24ชั่วโมงคือเวลาใน1วันใช่ไหมครับที่เรามีแต่หลายครั้งที่เรารู้สึกว่าทำไม24ชั่วโมงมันยุ่งทุกชั่วโมงเลยทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันทำงานเยอะก็จริงแต่กลับรู้สึกยุ่งกว่าเดิมบางทีแก่นแท้ของปัญหาอาจจะมีคำตอบซ่อนอยู่ในหนังสือเล่มนี้หลายครั้งด้วยที่วิถีชีวิตยุคปัจจุบันครับบังคับให้เราทำหลายสิ่งหลายอย่างไปพร้อมกันมีงานถาโถมเข้ามาพออยู่บ้านคุณเผลอเปิดโทรศัพท์แป๊บเดียวเท่านั้นแหละก็จะมีคนโทรมาบางครั้งก็จะมีงานแอดเข้ามาในอีเมลของคุณโดยที่คุณไม่รู้เลยว่ามันสำคัญขนาดไหนสำหรับงานนั้นบางทีคุณโดนความเร่งด่วนเล่นงานนั่นเองเพราะว่าตรงนี้แหละครับเป็นจุดเริ่มต้นการหักเหมุมมองจิตวิทยาของมนุษยชาติเทคโนโลยีเข้ามาทำให้เราทำหลายอย่างได้สะดวกมากขึ้นแต่หลายครั้งเจ้าความรวดเร็วที่ว่ามันทำให้เราเสพติดครับแน่นอนหากคุณผู้ฟังสังเกตทั้งคนอื่นและตัวเราเองเราเสพติดความรวดเร็วมากขึ้นผมเองยังไม่รอดเลยครับเวลาอยากได้อะไรก็กดสั่งเดี๋ยวเขาก็มาส่งอยากกินอะไรก็คลิกเดี๋ยวมาส่งถึงหน้าบ้านความพอใจที่ได้มาเร็วมันเหมือนจะดีครับแต่พอมันได้มาเร็วปุ๊บมันก็จะผ่านไปเร็วไม่นานในฐานะมนุษย์เราก็จะออกตามหาความพึงพอใจใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งนั่นหมายความว่าพอความสุขมันมาเร็ว
เราจะรู้สึกเฉยๆกับมันได้เร็วมากและเราก็จะแสวงหาความสุขใหม่เพิ่มดังนั้นหากคุณผู้ฟังกำลังรู้สึกว่าคุณกำลังวิ่งตามความสุขอยู่ตลอดเวลาทั้งที่ในตอนนี้มองไปรอบตัวคุณก็มีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยต้องการแล้วบางทีเจ้ายารักษาความสุขแบบฉาบฉวยคืออิชิโกะอิชิเอะครับคุณผู้ฟังน่าจะเริ่มสนใจปรัชญานี้แล้วผมจะอธิบายคร่าวๆก็คือปรัชญาอิชิโกะอิชิเอะเป็นแนวคิดที่อยู่ในชีวิตประจำวันของคนญี่ปุ่นเป็นคำพูดที่คนญี่ปุ่นกล่าวเมื่อพบเจอและอำลาเพื่อสื่อสารกันว่าการที่คุณกับเรามาเจอกันมันมีแค่ครั้งเดียวนะต่อให้คุณกับเรามาเจอกันใหม่สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปอายุเปลี่ยนไปความคิดเปลี่ยนไปนั่นหมายความว่าวินาทีนี้ที่เราเจอกันอยู่มันจะไม่มีทางหวนกลับมาแล้วนะนี่คือคำว่าอิชิโกะอิชิเอะครับอิชิก็แปลว่าหนึ่งนั่นเองผมจะพาคุณผู้ฟังมาเริ่มที่หัวข้อนี้ครับในชีวิตนี้ถ้าคุณไม่ลงมือตอนนี้คุณก็อาจจะไม่มีโอกาสแล้วผมว่าประโยคนี้ตรงตัวครับส่วนแรกที่เราจะมาทำความเข้าใจปรัชญานี้ต้องบอกกันว่าเนื้อหานี้ไม่เครียดเลยครับเกี่ยวข้องกับความสุขล้วนๆผมจะโยงที่ศาสนาพุทธครับหนังสือเล่มนี้เขียนไว้เลยศาสนาพุทธเองก็ได้สื่อถึงคำสอนนี้เอาไว้สื่อถึงเวลาที่ล่วงผ่านไปตั้งแต่ตอนเราเกิดจนถึงตอนเราตายตำนานทิเบตกล่าวว่าโอกาสหรือการพบเจอสิ่งใดในชีวิตคือสิ่งเดียวที่เราได้รับในตอนนี้หากไม่คว้าเอาไว้คุณก็จะสูญเสียไปตลอดกาลอย่างตอนนี้วินาทีนี้คุณผู้ฟังกำลังฟังพอดแคสต์ The Library อยู่ใช่ไหมครับนี่คือสิ่งเดียวที่คุณมีเดี๋ยวพอเวลาผ่านไปเจ้าโมเมนต์นี้มันจะหายไปแล้วนะครับคุณจะไม่มีทางกลับมาฟังในช่วงเวลาเดิมอายุเท่าเดิมความคิดแบบเดิมอีกแล้วฉะนั้นดื่มด่ำครับโอบรับเลยนี่คือสิ่งเดียวที่คุณมีจริงๆผมว่าตรงนี้เป็นอะไรที่ลึกซึ้งคนเรามีชีวิตแค่ครั้งเดียวแต่ละช่วงเวลาจึงมีความพิเศษเฉพาะตัวและจะไม่เกิดซ้ำอีกเหตุผลที่ผมพยายามให้คุณผู้ฟังกลับมาตระหนักถึงปัจจุบันมันเป็นเพราะว่าเราจะได้เลิกเหยียบคันเร่งในชีวิตสักพักหนึ่งแล้วให้ระลึกว่าทุกเช้าทุกวันที่เราตื่นมาได้เจอแสงแดดได้เจอแสงอาทิตย์ก็คือช่วงเวลาที่เราได้ใช้ชีวิตบนโลกทุกช่วงเวลาที่เราใช้ร่วมกับลูกหลานคนที่เรารักมันมีค่าอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ครับและทำไมเราถึงจะไม่ใส่ใจให้มันเต็มที่จริงไหมครับเหตุนี้เป็นแนวคิดที่สำคัญที่สุดเพราะเราไม่รู้เลยว่าชีวิตจะสิ้นสุดตอนไหนผมจะนำเรื่องเล่าหนึ่งจากวัดแห่งหนึ่งในสเปนนะครับเขาว่ากันว่าอารามแห่งนี้อยู่ที่สเปนเมื่อนักบวชเจอกันตามทางเดินเขาจะเอ่ยทักทายรูปแบบหนึ่งซึ่งถ้าคนธรรมดาไปเห็นจะรู้สึกแปลกครับเขาทักทายกันว่าโปรดจำไว้ว่าวันหนึ่งท่านจะต้องตายจริงๆเขาพูดภาษาสเปนครับเขาไม่น่าจะพูดไทยได้แต่ผมแปลให้ซึ่งธรรมเนียมนี้ครับทำให้พวกเขาอยู่กับปัจจุบันสมมติคุณผู้ฟังเป็นนักบวชแล้วมีคนคนนึงมาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวคุณก็ต้องตายนะมันจะทำให้คุณเริ่มรู้สึกว่าว่ะช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาเดียวที่เรามีแล้วเราจะไม่ใช้ช่วงเวลานี้ให้เต็มที่ได้อย่างไรนอกจากจะไม่ก่อให้เกิดความเศร้าหรือความกังวลแล้วมันยังเป็นแรงกระตุ้นให้สนุกกับทุกช่วงเวลาในชีวิตด้วยครับนี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมในทุกศาสนามักจะให้คุณค่าในเรื่องของความตายให้พึงระลึกถึงความตายอยู่ทุกลมหายใจนั่นเองทีนี้ในส่วนต่อไปครับหนังสือเล่มนี้จะอิงอยู่กับความสำคัญของการอยู่กับปัจจุบันใช่ไหมครับผมว่าตรงนี้เป็นอะไรที่ควรตั้งคำถามหากการปัจจุบันหากเราอยู่กับมันแล้วเราจะมีความสุขแล้วเหตุผลอะไรทำไมคนส่วนใหญ่ถึงพลาดเรื่องนี้คุณผู้ฟังสงสัยไหมครับทำไมหลายครั้งลึกๆเราก็รู้ว่าการอยู่กับปัจจุบันทำให้เราได้ดื่มด่ำได้โอบรับช่วงเวลาที่มันกำลังเกิดขึ้นแต่เราก็มักจะพลาดไปคิดถึงเรื่องที่เคยเกิดขึ้นไปแล้วไปกังวลกับสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงเหตุผลจริงๆเป็นเพราะอะไรมาไขคำตอบกันบทนี้ครับคุณผู้เขียนครับคุณเฮกเตอร์กราเซียเขาบอกว่าคนที่ใช้ชีวิตได้อย่างยาวนานและมีความหมายเขาจะมีลักษณะตรงกันอยู่2 อย่าง 1. พวกเขารู้ว่าเป้าหมายของตัวเองคืออะไรและรู้วิธีที่จะสนุกกับทุกช่วงเวลาอย่างแรกคืออิคิไกอย่างที่2ก็คือการอยู่กับปัจจุบันสำหรับพวกเขาแล้วปัจจุบันคือโอกาสที่จะได้สัมผัสอิชิโกะอิชิเอะที่มีอยู่ทุกขณะทำให้ผมได้ข้อสรุปหนึ่งก็คือถ้าคุณมีอิคิไกซึ่งผมจะสรุปคร่าวๆก็คืออิคิไกจะเป็นวงกลม4 วงที่คุณต้องหาให้เจอ 1. สิ่งที่คุณหลงไหล 2. สิ่งที่คุณทำได้ดี 3. สิ่งที่โลกต้องการและ 4. สิ่งที่คุณทำแล้วมันได้ผลตอบแทนหากสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คุณทำมันไปตกอยู่วงกลมทั้ง4 วงนี้ตรงกลางนั้นคืออิคิไกครับถ้าใครเจออิคิไกโชคดีมากครับ
เป็นโชคที่คุณแสวงหาด้วยตัวเองด้วยฉะนั้นหาอิคิไกให้เจอคุณเกิดมาเพื่อสิ่งนี้กับอีกส่วนหนึ่งหากคุณมีอิคิไกแต่คุณอยู่กับปัจจุบันไม่เป็นต่อให้คุณจะใช้อิคิไกจนประสบความสำเร็จคุณก็จะไม่มีความสุขเพราะคุณอยู่กับปัจจุบันไม่เป็นสั้นๆตรงตัวครับฉะนั้นมีแค่2 อย่างเท่านั้นเองที่คุณต้องหาให้เจอแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับหากมองไปที่คนรอบตัวหรือคนส่วนใหญ่หรือแม้แต่ตัวเราเองก็จะเห็นว่าบ่อยครั้งการอยู่กับปัจจุบันเป็นเรื่องยากมาไขความลับตรงนี้กันเขาบอกว่าเหตุผลที่เรามักจะพลาดในการอยู่กับปัจจุบันเป็นเพราะอารมณ์ครับอารมณ์สัญชาตญาณของเรานั่นเองเราจะมาเจาะลึกเรื่องอารมณ์พื้นฐาน4อย่างกับเวลาผมจะอธิบายให้คุณผู้ฟังเข้าใจง่ายๆเลยมนุษย์จะมีอารมณ์พื้นฐานนะครับย้ำนะครับว่าเป็นอารมณ์พื้นฐานแต่จริงๆมีซับซ้อนมากกว่านั้นแต่หลักๆแล้วมันจะเป็นเหมือนแม่สีอารมณ์แรกหรือแม่สีแรกคือความโกรธครับตรงตัวครับความโกรธคืออารมณ์ที่ฮอร์โมนที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างเช่นอะดรีนาลีนนอร์อะดรีนาลีนมันมีไว้เมื่อเราต้องเผชิญหน้ากับอันตรายคุกคามกับตัวเราหรือคนที่เรารักเมื่อเรารู้สึกโกรธกล้ามเนื้อของเราจะเกร็งเพื่อเตรียมพร้อมป้องกันตัวหรือตอบโต้การคุกคามนั่นเอง fight or flight ครับแต่ประเด็นก็คือหากเจ้าฮอร์โมนที่มันเกี่ยวข้องกับความโกรธถูกหลั่งออกมาแล้วอยู่นานเกินไปคุณก็จะรู้สึกเหนื่อยล้าและหมดแรงนั่นเองครับนอกจากความโกรธเป็นสิ่งที่สังคมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ควรเอามาใช้ปัญหาอีกอย่างก็คือความโกรธครับมันไม่ค่อยเชื่อมโยงกับภัยคุกคามที่แท้จริงในปัจจุบันในสมัยบรรพบุรุษของเราอาจจำเป็นต้องใช้ความโกรธบ้างเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนสัตว์ร้ายเข้ามาทำลายแต่ในปัจจุบันความโกรธกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คนตัดสินใจพลาดทำบางสิ่งบางอย่างด้วยความมุนหันพลันแล่นจนต้องมาเสียใจในภายหลังฉะนั้นแล้วพอเราใช้ความโกรธตอบโต้กับสถานการณ์ในชีวิตมันกลับกลายเป็นว่าทุกอย่างมันยิ่งแย่ลงไปอีกผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังต้องเคยเจอโมเมนต์ที่ว่าพอโกรธควบคุมตัวเองไม่ได้พอไปลงมือทำทุกอย่างแย่ทุกอย่างพังฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่เราควรจะทำความเข้าใจเขาไม่ว่าจะเป็นฝ่ายลงมือทำร้ายหรือโดนทำร้ายความโกรธจะเป็นอารมณ์ที่ทำลายล้างเกือบทุกกรณีครับดังคำสอนของศาสนาพุทธการยึดติดกับความโกรธก็เหมือนกับการที่ท่านถือถ่านร้อนเอาไว้เพื่อปาใส่คนอื่นแต่กลับเป็นตัวท่านเองที่เจ็บมือเป็นคำสอนที่ลึกซึ้งมากครับในศาสนาพุทธเองก็ได้บอกไว้เลยว่าความโกรธเป็นสิ่งไม่จำเป็นท่านแทบไม่ต้องใช้เลยท่านใช้ความรักท่านใช้ความเด็ดขาดแทนได้แต่อย่าใช้ความโกรธเอาละครับผมได้พูดถึงแม่สีอารมณ์ที่1ไปแล้วความโกรธอารมณ์ที่2ความเศร้าครับความโศกเศร้าความเสียใจอารมณ์นี้จะมีรากฐานจากความรู้สึกสูญเสียในสถานการณ์หลากหลายรูปแบบเรารู้สึกถึงความโศกเศร้าเมื่อสูญเสียคนที่เรารักการพลัดพรากเราต้องรับมือกับความซึมเศร้าขณะปรับตัวกับสถานการณ์ใหม่เรายังรู้สึกเศร้าเสียดายเมื่อสูญเสียวัตถุที่จำเป็นต้องใช้หรือเป็นวัตถุที่มีคุณค่าทางจิตใจแต่ความเศร้าอาจจะไม่ใช่อารมณ์ที่ดีหรือไม่ดีซะทีเดียวครับความเศร้าที่คงอยู่เป็นเวลานานหลังพบเจอความสูญเสียอันนั้นอาจนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าได้แต่ความเศร้าแบบพอดีครับจะดีต่อเราตรงที่ความเศร้านั้นจะทำให้เราเข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นความเศร้าทำให้คุณเข้าใจชีวิตมากขึ้นนั่นเองทำให้คุณได้ปล่อยวางสิ่งที่คุณเคยยึดติดวางแผนใหม่เพื่อเดินหน้าต่อไปในชีวิตความเศร้าอาจแปลเปลี่ยนเป็นงานศิลปะได้ทุกรูปแบบเพื่อเป็นช่องทางระบายความรู้สึกภายในตัวเราด้วยนี่จึงเป็นผลที่ว่าทำไมศิลปินในช่วงเวลาเศร้าเขาแต่งเพลงหรือวาดรูปออกมากันดีเหลือเกินนี่ก็เป็นเหตุผลส่วนหนึ่งของสารเคมีในสมองมนุษย์ครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ต้องยอมรับว่าความเศร้าครับมักจะทำให้เรายึดติดอยู่กับอดีตเพราะมันทำให้เรามัวจดจ่อกับสิ่งที่ได้สูญเสียไปแล้วสิ่งที่ไม่มีอยู่แล้วหรือสิ่งที่อยากได้แต่ไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดเราก็ไม่มีทางได้อยู่กับปัจจุบันตราบใดที่เรายังรู้สึกเศร้านั่นเองแม่สีอารมณ์ที่3ครับความกลัวครับความกลัวอารมณ์นี้มันจะเชื่อมกับความโกรธครับอารมณ์นี้เหมือนความโกรธตรงที่มันเชื่อมโยงกับสัญชาตญาณเอาตัวรอดของมนุษย์และมันทำหน้าที่เตือนเราถึงภัยคุกคามหรืออันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นสมัยมนุษย์อาศัยอยู่ตามป่าครับถ้าเราไม่มีเจ้าอารมณ์นี้เราน่าจะสูญพันธุ์ไปแล้วครับเพราะเราจะไอ้ใต้พุ่มไม้ในพุ่มไม้นั้นมันสั่นมีอะไรหรือเปล่าน่ากลัวจังเลยไม่เข้าไปใกล้ดีกว่าข้างในพุ่มไม้นั้นอาจจะเป็นหมีตัวเบ้อเร่อหรือเป็นกอริลลาคอยขย้ำเราอยู่ก็ได้ถ้าเราไม่กลัวแล้วเราเดินไปที่พุ่มไม้นั้นเราก็ไม่รอดจริงไหมครับฉะนั้นความกลัวก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มีประโยชน์
แต่ในปัจจุบันนี้ความกลัวที่เรามีมันไม่ค่อยจะส่งผลประโยชน์ที่ดีสักเท่าไหร่นักครับเพราะประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับความกลัวมันทำให้ร่างกายของเราหลั่งสารเคมีเหมือนความโกรธเลยแล้วพอเจ้าสารเคมีนั้นหลั่งออกมามากเกินมันจะทำไมครับเราจะรู้สึกหมดแรงเราจะรู้สึกเครียดแล้วบางทีเราเครียดในสิ่งที่เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้นตอของมันคืออะไรในสมัยมนุษย์ยุคหินพอเขาเจอสัตว์ร้ายเข้ามาทำลายโอเคเขาเจอต้นเหตุแล้วเขาก็แค่วิ่งหนีแต่ในปัจจุบันทำไมคนรอบข้างของเราทำกับเราไม่ดีเลยเราจะตกงานหรือเปล่าเราจะถูกไล่ออกหรือเปล่าส่วนใหญ่เราคิดไปเองครับพอเราคิดไปเองเรามองไม่เห็นต้นเหตุของปัญหามันก็ทำให้ร่างกายหลั่งสารเคมีความกลัวอยู่อย่างนั้นแล้วเราจะไม่หมดแรงและเครียดได้อย่างไรฉะนั้นความกลัวครับในทุกวันนี้เป็นอารมณ์ที่ทำให้เราพะวงอยู่กับอนาคตเมื่อเราอยู่กับความกลัวก็ไม่อาจสนุกกับสิ่งที่ตัวเองทำหรือสิ่งที่มีในปัจจุบันได้ต่อไปเป็นแม่สีอารมณ์ที่4ครับคุณผู้ฟังลองทายว่าเป็นอารมณ์อะไรความสุขครับความสุขนี่คืออารมณ์ที่เราทุกคนล้วนต้องการครับความสุขเป็นอารมณ์ที่มีการศึกษาน้อยที่สุดและยังเป็นปริศนาอยู่ความสุขมันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างมีเหตุผลเสมอไปบางคนยังมีแนวโน้มที่จะมีความสุขง่ายเป็นพิเศษซึ่งน่าอิจฉามากในขณะที่บางคนก็ดูเหมือนคอยแต่บ่อนทำลายมันฉะนั้นผมจะขยายความตรงนี้ให้คุณผู้ฟังนะครับความสุขมักจะพาเราไปสัมผัสประสบการณ์ภายในที่มีระดับที่ต่างกันไปตั้งแต่ความพึงพอใจอันเรียบง่ายไปจนถึงความสุขล้นจนควบคุมไม่อยู่ความสุขทำให้มนุษย์อยากแบ่งปันนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมเมื่อคุณมีความสุขคุณมักจะอยากส่งต่อให้ผู้อื่นด้วยเมื่อมีความสุขคุณจะเอาใจเขามาใส่ใจเรามากขึ้นมีน้ำใจมากขึ้นมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นแต่ผมว่าประเด็นที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับความสุขจะมี2ประเภทหลักๆเขาบอกว่าความสุข2ประเภทที่ว่าก็คือความสุขที่มีสาเหตุกับความสุขที่ไร้สาเหตุผมจะเปรียบเทียบให้คุณผู้ฟังเห็นภาพง่ายๆความสุขที่มีสาเหตุเปรียบเสมือนกับสุขสำราญครับเป็นความสุขแบบผิวเผินความสุขระยะสั้นได้มาเร็วหายไปเร็วแล้วพอคุณต้องการปุ๊บคุณจะอยากได้เพิ่มยกตัวอย่างเช่นผมเป็นคนที่เคยเข้าร้านอาหารราคา10 บาทมาก่อนยกตัวอย่างพอผมชินกับร้านอาหาร10 บาทผมจะเริ่มเบื่อแล้วผมก็เลยไปร้านอาหารที่มัน50 บาทพอผมอยู่กับ50 บาทนานๆเข้าเริ่มเบื่อเริ่มไปร้านอาหาร100คุณผู้ฟังเริ่มเห็นแพทเทิร์นอะไรไหมครับมันเป็นความสุขที่อิงอยู่กับโลกภายนอกเป็นหลักซึ่งมันไม่ยั่งยืนครับแต่ความสุขอีกประเภทหนึ่งเราจะตั้งชื่อเขาว่าความสุขสำเร็จความสุขสำเร็จเป็นความสุขภายในทั้งหมดเลยครับเป็นความสุขที่คุณอาจจะต้องลงทุนลงแรงบางอย่างเพื่อที่จะได้เข้ามาแล้วคุณไม่ได้ตั้งใจที่จะเอาความสุขนั้นมาด้วยเช่นการออกกำลังกายทรมานไหมครับกว่าจะพาตัวเองลุกไปวิ่งได้แต่พอวิ่งเสร็จรู้สึกขอบคุณตัวเองมากเลยแล้วคุณก็ไม่ได้วิ่งเพื่อที่จะมีความสุขด้วยแต่คุณแค่วิ่งแล้วมันมีความสุขตามมาในภายหลังหรือบางทีแค่การนั่งสมาธิก็ทำให้คุณมีความสุขท่ามกลางความสงบได้เห็นไหมครับมันอิงอยู่กับภายในฉะนั้นในบรรดาอารมณ์4อย่างที่ผมพูดมาโกรธเศร้ากลัวสุขมีเพียงความสุขเท่านั้นที่เป็นอารมณ์ของการอยู่กับปัจจุบันเปรียบเสมือนบ้านของอิชิโกะอิชิเอะครับนี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมการอยู่กับปัจจุบันกับความสุขเชื่อมโยงกันเพราะความโกรธคือการยึดติดกับอดีตความเศร้าก็คือการยึดติดกับอดีตที่สูญเสียไปคุณเสียใจกับบางสิ่งบางอย่างที่เคยเกิดขึ้นส่วนความกลัวก็คือการยึดติดกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงฉะนั้นความสุขจึงเป็นอารมณ์ที่อิงอยู่กับปัจจุบันนั่นเองพอถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังได้คำตอบแล้วว่าทำไมการอยู่กับปัจจุบันมันเป็นอะไรที่สำคัญมากค่ะคุณอยากมีความสุขเอาละครับหัวข้อที่แล้วผมได้พูดถึงความสุขไปหัวข้อนี้มาพูดถึงสิ่งที่เป็นขั้วตรงข้ามของความสุขบ้างใช่ครับความทุกข์ครับเรามาทำความเข้าใจกับสิ่งนี้กันบ้างความทุกข์คืออะไรมาอย่างไรแล้วจะรับมือกับมันได้อย่างไรเพราะหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับชีวิตนี้เจอแน่ๆถ้าเราไม่เคยมีความทุกข์เลยมันก็หมายความว่าเราจะไม่มีทางมีความสุขได้เช่นกันมันเป็นขั้วตรงข้ามที่จำเป็นต้องมีซึ่งกันและกันครับลองนึกภาพหยินกับหยางเป็นแบบนั้นเลยหากไม่มีหยางก็ไม่มีหยินหากไม่มีหยินก็ไร้ซึ่งหยางผมจะเริ่มอ่านประโยคที่ผู้เขียนเขาได้สาธยายไว้ให้นะครับแนวคิดเรื่องความทุกข์หากพูดถึงศาสนานะครับศาสนาพุทธมักจะมีคนนำไปแปลความหมายไปผิดๆว่าเป็นความทรมานหรือความกังวลความไม่พึงพอใจที่สิ่งมีชีวิตทั้งมวลรู้สึกอยู่ภายในแต่จริงๆแล้วตลอดชีวิตของเรา
หลายครั้งที่เราต่อสู้เพื่อที่จะหาทางหลีกหนีความทุกข์มากกว่าที่จะยอมรับมันครับพูดง่ายๆก็คือยิ่งคุณหนีคุณยิ่งไม่พ้นครับแต่ถ้าคุณยอมรับคุณจะค้นพบความหมายจากความทุกข์นั่นเองฉะนั้นเรามาดูรูปแบบนี้กันสังคมปัจจุบันจะมีช่องทางต่างๆให้คุณหลีกหนีความเป็นจริงวิดีโอเกมความบันเทิงอินเทอร์เน็ตโซเชียลมีเดียยาเสพติดแอลกอฮอล์และอื่นๆนับไม่ถ้วนและที่สำคัญหรือผู้คนส่วนใหญ่ติดมันด้วยฉะนั้นจึงเป็นไปได้ว่าคนส่วนใหญ่หาทางเลือกที่จะพาตัวเองออกจากการรับรู้ถึงความทุกข์ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วยิ่งเขาหนีเขาจะยิ่งถูกไล่ตามฉะนั้นไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือร้ายการยอมรับความจริงข้อนี้เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้คุณใช้ช่วงเวลาอันล้ำค่าได้อย่างมีประสิทธิภาพครับยอมรับความทุกข์ให้เป็นก่อนและผมก็จะมีเรื่องเล่าชวนคิดให้ฟังว่าแท้จริงแล้วความทุกข์ครึ่งหนึ่งคุณควบคุมไม่ได้แต่อีกครึ่งหนึ่งคุณคือผู้มีอำนาจควบคุมครับผมจะเล่านิทานเรื่องนี้ให้ฟังเรื่องเล่าชวนคิดนี้เกี่ยวกับวิธีที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้กับพระสาวกให้สู้กับทุกข์ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ในชีวิตพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้แบบนี้ครับหากมีคนคนหนึ่งเดินเข้าไปในป่าแล้วโดนลูกธนูดอกหนึ่งยิงใส่เขาจะเจ็บปวดหรือไม่สาวกก็ตอบครับเจ็บปวดแน่นอนพระพุทธเจ้าก็ถามต่อแล้วหากเขาโดนยิงด้วยลูกธนูดอกที่สองความเจ็บปวดมันจะเพิ่มขึ้นหรือไม่สาวกก็ตอบครับแน่นอนย่อมเจ็บปวดมากกว่าครั้งแรกพระพุทธเจ้าก็เลยบอกแบบนี้ครับทุกท่านเห็นอะไรหรือเปล่าลูกธนูดอกแรกเป็นตัวแทนสิ่งเลวร้ายที่เกิดกับเราเป็นสิ่งที่ท่านไม่อาจหลีกเลี่ยงได้สิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องที่ท่านควบคุมไม่ได้แต่ธนูดอกที่สองต่างหากธนูดอกนั้นเราเองเป็นคนยิงลูกธนูและสร้างความเจ็บปวดให้ตัวเองโดยไม่จำเป็นผมว่าเรื่องเล่านี้ลึกซึ้งครับชีวิตย่อมเล่นตลกกับคุณบ้างในบางครั้งและเขาก็ไม่สนด้วยว่าคุณจะขำออกหรือไม่อาจจะมาในรูปแบบความล้มเหลวความผิดพลาดมันเปรียบเสมือนธนูดอกแรกครับส่วนเจ้าธนูดอกที่สองคุณจะยิงหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับตัวเราคุณจะตอบสนองต่อสถานการณ์นั้นอย่างไรหากคุณตอบสนองด้วยความพ่ายแพ้ตอบสนองด้วยการบ่นมองโลกในแง่ลบโทษตัวเองโทษคนอื่นมันก็ไม่ต่างจากการที่คุณหยิบลูกธนูลูกที่สองมาทิ่มใส่ตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วมันเจ็บกว่าดอกแรกซะอีกคำสอนนี้ทำให้ได้บทสรุปแบบนี้ครับความเจ็บปวดนั้นบางทีคุณก็หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ความทุกข์ทรมานเป็นสิ่งที่คุณเลือกได้คุณเลือกทางไหนเอาละครับในหัวข้อที่แล้วผมได้พูดถึงปรัชญาของพุทธไปแล้วในส่วนต่อไปเรามาพูดถึงอีกปรัชญาหนึ่งกันสโตอิกครับในปรัชญาสโตอิกจริงๆจะมีประโยคชวนคิดที่น่าสนใจค่อนข้างเยอะทั้งอมอร์ฟาติที่แปลว่าจงรักในชะตากรรมกับโมเมนโตโมริจงพึงระลึกไว้ว่าตัวท่านนั้นจะต้องตายเราจะมาพูดถึงอมอร์ฟาติครับอมอร์ฟาติเป็นภาษาละตินที่แปลว่าความรักในชะตากรรมทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตล้วนแล้วมีเหตุผลเสมอบางทีคุณอาจจะไม่ชอบบางทีความล้มเหลวที่มันเกิดขึ้นโชคร้ายที่มันเกิดขึ้นอาจจะทำให้คุณรู้สึกแย่กับชีวิตแต่ถ้าคุณรู้จักอมอร์ฟาติรู้จักโอบรับในชะตากรรมเห็นคุณค่ากับอุปสรรคที่มันเกิดคุณจะดื่มด่ำกับชีวิตได้สนุกมากขึ้นคุณจะรู้สึกว่าชีวิตเปรียบเสมือนการโต้คลื่นไปเรื่อยๆบางทีคลื่นบางลูกใหญ่คลื่นบางลูกเล็กคลื่นบางลูกทำคุณหลุดจากกระดานแต่นั่นแหละครับคือความสนุกของการได้โต้คลื่นและมีนักปรัชญาหลายท่านครับได้นิยามไว้ว่าแนวคิดอมอร์ฟาติคือการเรียนรู้ที่จะมองเห็นความงามของสรรพสิ่งมันจะเปิดโอกาสให้คุณได้สร้างความงามให้แก่ทุกสิ่งดังนั้นมันหมายความว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรามีเหตุผลที่ดีในตัวมันเองต่อให้มันจะเป็นสิ่งที่ไม่น่ารื่นรมมันจึงขึ้นอยู่กับเราเลยว่าจะมอบความหมายเชิงบวกหรือเชิงลบให้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้แหละครับคือตัวแปรที่ว่าเจ้าธนูดอกที่สองที่มันเล็งมาที่คุณจะยิงโดนคุณหรือเปล่าถ้าคุณรับมือกับชีวิตด้วยสถานการณ์ในแง่ลบก็ไม่ต่างจากการที่คุณยอมรับลูกธนูดอกที่สองแบบไม่เต็มใจต่อไปจะเป็นส่วนสุดท้ายนะครับเป็นการใช้วิถีชีวิตแบบอิชิโกะอิชิเอะเลยคุณผู้ฟังอาจจะเริ่มสนใจแล้วว่าแล้วถ้าเราต้องการให้วิถีชีวิตของเรามีอิชิโกะอิชิเอะอยู่ในตัวเลยต้องรู้อะไรบ้างอย่างแรกก็คือผมจะพาคุณผู้ฟังมารับรู้ประสาทสัมผัสทั้ง5ของตัวเองกันก่อนจะมีการฟังการดมกลิ่นการได้ยินการสัมผัสและสุดท้ายคือการลิ้มรสครับ
ดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละอย่างเลยเขาเริ่มต้นแบบนี้ครับศาสตร์แรกหรือเป็นประสาทสัมผัสแรกที่คุณควรจะฝึกปรือและคุณฝึกมานานแล้วด้วยคือการฟังคุณฝึกทักษะนี้มาตั้งแต่ตอนอยู่ในครรภ์มารดาครับเขาบอกไว้แบบนี้เลยเริ่มตรงนี้ก่อนมันเป็นเรื่องยากที่คุณจะเจอคนที่ตั้งใจฟังสิ่งที่คุณพูดอย่างแท้จริงมักจะเป็นประโยคที่ผมจะเสนออยู่บ่อยครั้งว่าในชีวิตของคุณหากคุณไปเจอคนรอบตัวคุณจะเจอคนพูดเก่งมากกว่าคนฟังเก่งจะมีคนจำนวนน้อยมากที่รับฟังสิ่งที่คุณพูดจริงๆหรือบางทีตัวเรายังไม่ได้ฟังสิ่งที่คนอื่นพูดเลยเพราะอะไรบางครั้งคนจะมีความเห็นของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องที่เขาได้พบเจอเขาอาจจะมีคำแนะนำหรือคำเสนอแนะเตรียมรอแล้วบางครั้งอคติและความคิดฝังหัวทั้งหมดของเราเกี่ยวกับหัวข้อที่พูดทำให้เราไม่สามารถฟังคนอื่นได้อย่างเต็มที่บางครั้งเวลาเราฟังคนอื่นเรากลับมีความคิดในหัวว่าเราจะพูดอะไรต่อเมื่ออีกฝ่ายพูดจบเหตุผลคร่าวๆทั้งหมดนี้ทำให้มนุษย์รับฟังกันได้เพียงแค่ผิวเผินครับแม้จะไม่ได้ขัดจังหวะสิ่งที่อีกฝ่ายพูดเลยก็ตามหากคุณอยากมีอิชิโกะอิชิเอะในชีวิตการฝึกฝนศิลปะการฟังสำคัญมากครับเพราะนี่เป็นของขวัญที่เราได้รับจากธรรมชาติตั้งแต่ช่วงหลายเดือนก่อนคลอดคือพูดง่ายๆก็คือในตอนที่เรายังเป็นทารกอยู่ในครรภ์นะครับเราฝึกทักษะนี้เป็นทักษะแรกเลยเราฟังเสียงหัวใจเต้นของคุณแม่เราฟังเสียงร่างกายของคุณแม่พอเราโตจนเข้าสู่ช่วงปลายการตั้งครรภ์เราเริ่มจะได้ยินเสียงโลกภายนอกเริ่มได้ยินคุณพ่อคุณแม่คุยกันเริ่มมีอารมณ์ดีเริ่มดิ้นเป็นนั่นแหละครับเราฝึกทักษะนี้กันมานานแล้วเขาจึงแนะนำไว้แบบนี้ว่านี่คือเคล็ดลับเพื่อที่คุณจะเป็นผู้ฟังที่ดีขึ้นอาจจะไม่ใช้คำว่าฝึกฝนเพราะจริงๆคุณฝึกก่อนที่คุณจะได้ออกมาลืมตาดูโลกซะอีกอันนี้จะเป็นเคล็ดลับนะครับเคล็ดลับข้อที่ 1หาสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับบทสนทนาที่สำคัญหากคุณต้องการคุยกับใครแบบดีฟเลยอยู่ในที่เงียบๆพูดคุยในที่ที่มันไม่ได้มีมลภาวะทางเสียงมากจะทำให้คุณและคู่สนทนาพูดคุยกันได้อย่างสมูทหรือลื่นไหลมากขึ้นข้อที่ 2สบตาคู่สนทนาของคุณเวลาพูดคุยสบตาอย่างเป็นธรรมชาตินะครับข้อที่ 3หยุดความคิดที่แทรกเข้ามาเวลามีใครพูดอะไรกับเรามันจะมีความคิดหรือคำแนะนำหลุดออกมาก่อนแล้วเก็บไว้ก่อนครับคิดได้แต่อย่าเพิ่งพ่นออกไปรอให้เขาพูดให้จบข้อต่อไปถามคำถามโดยไม่ขัดจังหวะข้อที่ 5อย่าให้คำแนะนำโดยที่เขาไม่ได้ขอบางทีคนที่มาปรึกษาเราเขาอาจจะอยากให้ใครสักคนมารับฟังสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อสารออกมาก็ได้หากเรามีคำแนะนำไปทุกเรื่องเลยมันอาจจะเป็นผลร้ายก็ได้ครับคุณผู้ฟังเองน่าจะเคยเจอเพื่อนที่เวลาคุณไปปรึกษาอะไรยังพูดไม่จบเลยแนะนำก่อนแล้วแนะนำไม่ได้ตรงประเด็นด้วยคำถามก็คือคุณอยากจะไปสื่อสารกับเพื่อนคนนั้นต่อไหมครับนี่คือเหตุผลครับอย่าเพิ่งให้คำแนะนำใครถ้าเขายังไม่ได้ขอศาสตร์ที่2ครับประสาทสัมผัสที่2คือศาสตร์แห่งการมองเห็นนั่นเองการมองเป็นประสาทสัมผัสของมนุษย์ที่ได้รับการพัฒนาสูงสุดแต่น่าเสียดายที่เราใช้เวลามองชีวิตผ่านหน้าจอมากกว่าชีวิตจริงการมองในที่นี้คือการสังเกตนั่นเองครับในชีวิตประจำวันของเราหลายครั้งที่บางทีหันไปมองหน้าจอบางทีหันไปมองงานหันไปมองเพื่อนแล้วก็กลับมาทำงานจนหากเราสังเกตดีๆเราจะรู้สึกเลยว่าเราไม่ได้มองจริงๆเราไม่ได้สังเกตเราแค่มองผ่านๆซึ่งนั่นมันจะส่งผลเสียในระยะยาวมันจะทำให้คุณไม่ได้อยู่กับปัจจุบันนั่นเองครับการอยู่กับปัจจุบันคือการอยู่ตรงนั้นเวลานั้นวินาทีนั้นการมองก็ขอให้มองด้วยบริบทของการสังเกตไม่ใช่แค่มองผ่านๆนั่นเองครับสมมติเวลาสนทนากับอีกฝ่ายหนึ่งเปลี่ยนจากการมองผ่านๆเป็นการมองว่าวันนี้สีหน้าเขาเป็นอย่างไรบ้างบุคลิกท่าทางเขาไปในทางเดียวกับสิ่งที่เขาพูดหรือเปล่าวันนี้เขาแต่งตัวแบบไหนท่าทางเขาดูวิตกกังวลหรือเปล่าและถ้าเขากังวลเขาดูกังวลเรื่องอะไรลองมองลงไปให้ลึกสังเกตนั่นเองและผมบอกเลยว่าในศาสตร์ของการอ่านคนนะครับการมองและการสังเกตเป็นส่วนที่สำคัญมากๆครับประสาทสัมผัสที่3ครับศาสตร์แห่งการสัมผัสครับเขาบอกว่าสิ่งที่ลึกที่สุดในตัวมนุษย์คือผิวหนังการสัมผัสคือสิ่งที่เป็นของขวัญครับเขาบอกไปแบบนี้ครับเรามีร่างกายใช่ไหมครับความสำคัญของร่างกายก็คือถ้าคุณไม่มีร่างกายแล้วมีแต่จิตใจคุณจะไม่มีทางสัมผัสความสวยงามของโลกได้เลยคุณจะไม่มีทางสัมผัสความทนุถนอมในการมีปฏิสัมพันธ์และความสัมพันธ์ในชีวิตได้เลยนี่คือความสัมพันธ์ของร่างกายครับ
หากพูดถึงปรัชญาอิชิโกะอิชิเอะครับเขาบอกว่าแบบนี้ครับเมื่อคุณสัมผัสบางอย่างด้วยมืออย่างเช่นลำต้นไม้ที่มีผิวครุขระให้หลับตาแล้วจินตนาการว่าคุณมีหูกับตาอยู่ที่ฝ่ามือสัมผัสอย่างเต็มที่ครับไม่ใช่สัมผัสผ่านๆนั่นเองเมื่อออกไปเดินตามถนนให้คอยสังเกตความรู้สึกเมื่ออากาศสัมผัสผิวรับรู้ถึงความหนาวเย็นหรือความอบอุ่นของดวงอาทิตย์ความชื้นสายลมอ่อนๆนั่นก็คือการสัมผัสธรรมชาตินั่นเองเมื่อคุณเดินเท้าเปล่าบนพื้นผิวอย่างพื้นไม้หญ้าหรือแม้แต่ดินขอให้คุณรับรู้ว่าเท้าของคุณกำลังรองรับน้ำหนักของร่างกายอย่างไรและคุณเคลื่อนไหวอย่างไรเพื่อให้มันเกิดสมดุลนี่คือศาสตร์แห่งการสัมผัสศาสตร์ต่อไปครับศาสตร์แห่งการลิ้มรสครับจะเกี่ยวข้องกับการกินและก็การดื่มนั่นเองต้องยอมรับว่าการกินมันจะมีมิติของมันอยู่ถ้าคุณผู้ฟังเคยได้เขาเรียกว่าเข้าค่ายธรรมะตอนเป็นนักเรียนเขาจะสอนให้นักเรียนกินแล้วก็อยู่กับสิ่งที่กินแบบ100%ครับแต่ในชีวิตปกติของเราบางทีเรากินแล้วจ้องโทรศัพท์เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารสชาติอาหารเป็นอย่างไรใช่ไหมครับอาหารเหมือนกันเลยแต่รูปแบบการกินแตกต่างกันความรู้สึกที่คุณได้รับจากอาหารนั้นมันก็จะแตกต่างกันด้วยนั่นเองนี่คือความมหัศจรรย์ของการลิ้มรสนั่นเองครับฉะนั้นเรื่องของการลิ้มรสชีวิตส่วนใหญ่ของเราถูกขับเคลื่อนด้วยอาหารใช่ไหมครับถ้าไม่มีอาหารเราก็อยู่ไม่รอดนั่นเองในทุกๆครั้งที่คุณกำลังลิ้มรสขอให้โอบรับพรอันประเสริฐที่โลกนี้สร้างมาให้เราดื่มด่ำกับอาหารของคุณนั่นเองต่อไปศาสตร์สุดท้ายครับเป็นศาสตร์ที่มหัศจรรย์มากประสาทสัมผัสแห่งการดมกลิ่นครับกลิ่นต้องยอมรับว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่แยกแยะกลิ่นได้เก่งมากบางทีเวลาคุณผู้ฟังไปเจอกลิ่นบางอย่างที่มันไปเตะจมูกเข้าคุณกลับนึกถึงช่วงเวลาหนึ่งที่มันเชื่อมโยงกับกลิ่นนั้นแล้วคุณก็ตอบไม่ได้ด้วยนี่คือความมหัศจรรย์ของกลิ่นครับและผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องมีโมเมนต์นี้ประสาทสัมผัสที่ลึกลับที่สุดของคนเรานี้พิเศษมากครับการดมกลิ่นมันทำงานกับสิ่งที่มองไม่เห็นและเป็นประสาทสัมผัสที่เชื่อมโยงกับความทรงจำอย่างใกล้ชิดเขาบอกเอาไว้แบบนี้เลยครับกลิ่นเปรียบเสมือนเครื่องเดินทางข้ามเวลาให้คุณได้เลยหากกลิ่นใดกลิ่นหนึ่งมันทำให้คุณนึกถึงช่วงเวลาในอดีตได้ผมว่ามันเป็นตัวกระตุ้นที่ดีที่สุดแล้วในการทำให้คุณหวนนึกถึงอดีตนั่นเองเขาจึงแนะนำไว้แบบนี้ครับเมื่อกลิ่นและความทรงจำมีความสัมพันธ์กันเช่นนี้ขอให้คุณดื่มด่ำกับช่วงเวลาที่เจอกลิ่นที่คุณชอบหากอยากสร้างความทรงจำที่ดีในปัจจุบันเพื่อย้อนระลึกถึงในอนาคตก็น่าลองใช้กลิ่นที่โดดเด่นเป็นตัวช่วยให้ความทรงจำนั้นน่าจดจำยิ่งขึ้นผมว่าถ้าเราสามารถเอาประสาทสัมผัสนี้มาเป็นตัวช่วยในการใช้ชีวิตคุณจะอยู่กับปัจจุบันได้ง่ายขึ้นครับเช่นกลิ่นสนจะทำให้คุณคลายเครียดกลิ่นลาเวนเดอร์ทำให้คุณนอนหลับง่ายกลิ่นมิ้นท์จะทำให้คุณเพิ่มสมาธิถ้าคุณใช้บทเรียนนี้กับคนอื่นคุณจะดูเป็นคนที่แตกต่างขึ้นมาในทันทีเอาละครับนี่ก็เป็นบทเรียนที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังนะครับให้ทุกท่านสามารถละเลียดอยู่กับปัจจุบันและดื่มด่ำกับชีวิตได้หนังสือเล่มนี้มาหาผมด้วยความบังเอิญครับพอดีทีมงานนำมาให้ผมอ่านบอกว่าเป็นหนังสือที่ควรค่าแก่การสรุปและก็เป็นอย่างที่ทีมงานคนนี้ได้พูดไว้จริงๆครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้ลึกซึ้งกว่านี้ครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop เผื่อท่านอยากเรียนรู้ผ่านการอ่านหนังสือทุกเล่มในร้านคือหนังสือที่พวกเราคัดเลือกมาให้ครับหนังสือเล่มไหนเหมาะกับการพัฒนาตัวเองเหมาะที่จะทำให้คุณยกระดับความคิดพัฒนาชีวิตพัฒนาปรัชญาชีวิตทั้งหมดผมจะคัดเลือกมาไว้ในร้านให้นะครับเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการเริ่มต้นอ่านและท่านควรได้อ่านสักครั้งในชีวิตและผมเองก็ภูมิใจที่จะนำเสนอให้ทุกท่านได้อ่านหนังสือเหล่านั้นสักครั้งในชีวิตในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับละเลียดกับปัจจุบันดื่มด่ำกับชีวิตนะครับสวัสดีครับ